สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเมลอนเพลย์กราวด์มอดเชนซอแมน V2 กับ V3 มาผสมกันนะครับนะนะนี่นะครับมี power 76 power ธรรมดานะครับนะแล้วก็คาตานะแมนฝักดาบของอากินะครับนะแล้วก็นี่นะเชนซอแมนร่างใหม่แล้วก็โคชิตะแล้วก็อากิร่างปืนนะครับนะก็เชนซอแมนไม่มีเสื้อนะครับนะถ้าไม่มีเสื้อนี่เท่นะแล้วก็มากินะครับนะแล้วก็ดาบของอากินะครับนะแล้วก็อากิร่างที่ไม่ติดปืนนะครับนะแล้วก็ปีศาจจิ้งจอกนะร่างอาปากนับร่างอาปากแล้วก็นี่นับร่างปิดปากนะร่างปิดปากนี่นะผมเซฟไปหมดแล้วนะครับยกเว้นตัวที่มันสำคัญอย่างมากิมะอะไรอย่างเงี้ย power อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่นับร่างที่มันติดปืนนะครับตรงหัวมันก็เป็นปืนนะตรงหัวมันเนี่ยตรงหัวมันก็เป็นปืนนะมันไม่ใช่ปืนนะไม่ใช่ว่ามันแบบเป็นแง่งเฉยๆนะมันเป็นปืนนะมันเป็นปืนนะแล้วก็ที่ผมต้องลบแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวโฆษณามันมานะครับนะก็นี่นะครับอย่างที่เปิดเรื่อยนี่นะครับแล้วก็ไปตัวต่อไปนะครับนะเชนโรแมน V2 นี่ก็ไม่ต้องรีวิวนะเพราะมันเป็นแค่ร่างที่เสื้อขาดเฉยๆนะก็เดนจินะครับนะนี่คุณอุ้งอิงแทนกองทางชินวัตรแม้จะใช้ตำแหน่งว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะแล้วก็คาตานะแมนนะครับร่างใส่ดาบแล้วนะครับนะนี่นะแล้วก็โบชิตะนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีใส่อีกครั้งนะครับนะเดนจิ V2 นะครับนะนี่ก็ไม่ต้องรีวิวหรอกนะมันเป็นแค่ครึ่งคนครึ่งปีศาจเลื่อยแค่นั้นเองแล้วก็นับอากิร่างนี้นะเดี๋ยวผมจะทำฉากที่มันแบบไล่เวทจิ้งจอกให้ดูนะครับโอเคเริ่มฉันจะไล่เวทแกจะไล่เวทอย่างนั้นเหรอฮะแกจะไล่เวทอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกระจอกเดี๋ยวแกก็รู้เองแหละว่าที่ฉันไล่เวทแกจะโดนอะไรถ้าแน่จริงแกก็ปล่อยมาสิเองโง่มาท้าทายฉันโดนเข้าไปเป็นยังไงล่ะฮะโอ้ยลุกแป๊บไงล่ะแกดูแล้วเป็นยังไงล่ะฮะมันก็เป็นแบบนี้แหละเทพปะล่ะโอเคเดี๋ยวให้เครดิตกันนะครับนะว่าใครทำหมดโอเคนะครับก็เข้ามาในYouTube นะครับแล้วก็พิมพ์แบบนี้นะครับแล้วลองไปเกามาเชนซอแมนนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนี่นะครับคนทำหมดนะครับนี่นะคิมนะครับนะคนติดตามเขาเยอะมากเลยนะ12,900 คนนะครับนะนี่นะครับคิมนะครับผมก็กดติดตามเขาแล้วนะครับนะเขาทำหมดเยอะมากครับแต่ไอ้สไปเดอร์แมนนี่ผมก็อยากได้นะแต่มันเป็นทีเซอร์โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะรอต่อไปนะครับนะโอเคเข้าไปแล้วไปกันต่อโอเคนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรีวิวนะครับนะมันคนละตัวแล้วจะโอเคนะครับก็ตะกี้โฆษณาหน่อยก็ต้องขอโทษทีนะครับโฆษณามาขัดตลอดเลยโฆษณาหน้างูโอเคยื่นมือข้างที่มันกำหมัดนะครับอย่าเอาข้างที่มันสีคาถานั้นไม่งั้นมันจะแปลกนะครับนะเนี่ย
บั๊กแบบนี้นะครับโอเคเอาร่างใหม่แม่งเลยยุ่งยากทีนะเอาร่างใหม่แม่งเลยหวังว่ามึงคงจะเก่งกว่าร่างเก่ามึงนะโอเคอันนี้ไม่บั๊กโอเค มึงจะชูขึ้นทำไมเนี่ยโอเคแบบนี้นะครับนะอันนี้เลยนะโอเคแล้วก็กดนับนี่นะผมก็ใส่ดาบเข้าไปแล้วนะครับมันแทงคนได้นะเนี่ยผมใส่ดาบเข้าไปแล้วใส่ดาบไม่ใช่ใส่ดาบโอเคลองแทงคนดูนะครับก็ผมมันแบบจะแหลกตลอดเวลานะแบบความจำมันแบบเหลือน้อยแค่6 กิกเองมันก็เลยแหลกนะผมก็เลยต้องกดหยุดเวลานะครับหยุดเวลามันแก้แหลกได้นะนี่นะแทงแบบนี้เลยนี่นะซิงโอเคเราก็ไปรีวิวตัวต่อไปเลยนะครับไปลดตรงนี้ก่อนผมต้องลดแบบนี้ก็นั่นแหละเห็นเหตุผลโฆษณานะครับนะไม่รู้ว่ามึงจะมาทำไมนะครับนะโคตรกวนใจชิบหายแล้วก็อากิร่างปืนนะครับนะตรงหัวมันเป็นปืนนะโคตรเท่นะครับนะชอบมากนะโอ้หัวมึงบักกับเพื่อนโอเคหายบักแล้วโอเคดูตัวต่อไปเลยไปลบออกก่อนต่อมาก็คือคาตานะเมนนะครับนะก็ต้องหยุดเวลาเหมือนเดิมเนาะก็แทงเลยนะครับนะนี่ซิงนี่โอเคก็รีวิวตัวต่อไปเลยนะครับนะรีวิวตัวต่อไปเลยดีกว่ามาตัวต่อมาก็คือจะเป็นเดนจิแล้วนะครับนะนี่ก็เดนจิแล้วคนก็ไม่สำคัญนะครับนะลบทิ้งไปโลดโอเคอันนี้ก็ครึ่งคนครึ่งเรื่อยนะครับนะอันนี้ก็โปชิตะนะพื้นที่จัดเก็บมือโฆษณาหัวควยเลยวะขอโทษแล้วที่พูดคำหยาบก็โฆษณามันกวนใจจริงๆอ่ะอยากให้แบบโลกนี้ไม่มีโฆษณาได้ไหมวิจัยพยายามเน้นคือนักข่าวแค่ถามว่าปีหน้าถ้านายกตั้งเป้าหมายการทำงานยังไงถ้านายกตั้งใจอยู่ต่อใช่ไหมหยุดดีกว่าลูกมันบั๊กโอเคมึงเป็นบ้าเลยเนี่ยบักเดนจีเนี่ยโอเคแบบนี้มึงโดนแล้วโอเคแบบนี้โอเคแบบนี้แล้วก็กดอันฟีดนี่นะครับแขนมันจะบักอีกไหมเนี่ยโอเคเอาใหม่จอครับตะกี้ย่าถามว่าจะกินอะไรนะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะย่าถามนะครับนะมึงโดดอีกแล้วเหรอเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับการโดดเนี่ยขออภัยนะที่พูดคำหยาบมึงไม่ต้องถือละในชาตินี้มึงไม่ต้องถือละในชาตินี้มึงไม่ต้องถือละเอามึงโดดเล่นอีกเอาเข้าไปมึงหัวเล่นอีกมึงชอบเป็นแบบเนี้ยดึงแขนแม่งดิแขนมึงบักโลดแล้วก็กูลบมึงทิ้งด้วยทั้งโปรจิตะของมึงโอเคตัดต่อคลิปเถอะเดี๋ยวคลิปนานดูดิว่ามันจะถือได้ไหมมาดูว่ามันจะถือได้ไหมมาถ้ามึงถือไม่ได้แปลว่ามึงโง่โอ
เคมึงถือได้นะ ครั้งนี้หวังว่ามึงคงจะถือได้นะโอเคโอเคโอเคกูไม่ได้ดึงแขนมึงไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ส่วนที่มีคนกล่าวหาว่าผมอ่ะไม่รักษาคำพูดประวัติศาสตร์ยอมรับ แค่นี้ก็ได้วะ พูดจริง เฮ้ยเอาแค่นี้ก็ได้เอา ตอนนั้นชัดเจนว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาล แค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้ ฝ่ายไปร่วมรั เฮ้ ฐ ย บาล กว่าแม่งจะถือเลื่อยได้เดี๋ยวลองเลื่อยเลยดีกว่าลองไปจิตะกันเลย พื้นที่จัดเก็บมือถือ ไอ้โฆษณาหัวควายมันเป็นเหี้ยอะไรโอ้จะทำให้กูต้องพูดคำหยาบเนี่ยรู้ไหมบอกโฆษณามึงรู้ไหมเนี่ยมึงอยู่เถอะโฆษณาเนี่ยโอ้ขอโทษเลยนะครับที่พูดคำหยาบโคตรอารมณ์เสียเลยโอ้โหขอโทษนะโคตรอารมณ์เสียเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวโฆษณาบ้ามึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูฮะทำไมมึงไม่ไปโฆษณาให้คนอื่นลบก่อนโฆษณาหัวควายนั่นมันจะมากวนใจกูทำไมวะโอเคนะครับฝักดาบผมก็ไม่ใส่แล้วกันนะผมชอบแบบนั้นนะครับนะอากินี่ก็เท่นะแบบไล่เวทอะทำเบี้ยหรอคือโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ